ติมปุ๋ยคอกให้กับต้นพริกครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็งามอยู่แล้วล่ะแต่ว่าที่ต้องมาเติมเพราะว่าพอเราลดน้ำไปแล้วดินมันเริ่มยุบนะครับดินมันเริ่มยุบรากก็จะเริ่มเห็นโผล่บ้างก็เลยจะเอาปุ๋ยคอกมาเติมให้ครับโทษทีครับนี่เป็นปุ๋ยคอกผมพูดผิดโทษทีเป็นปุ๋ยหมักครับผมดินที่เราเติมไปนี้ทั้งจะเป็นปุ๋ยแล้วก็ช่วยรักษาความชื้นให้กับรากพริกด้วยนะครับเติมไปประมาณนี้นะครับพอทำปุ๋ยหมักใช้เองแล้วก็ใช้ได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องของถูกหรือแพงเพราะว่าต้นทุนในการทำเองของเรามันดูถูกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีเคมีหรือมีสารอะไรมาปนเข้ามาในปุ๋ยเพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อนะครับเราทำของเราเองแล้วมั่นใจครับมาติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณการติดตามรับชมทุกท่านนะครับเวลาเราเติมไปนี้ก็บริเวณโคนพริกนะครับที่เราเติมปุ๋ยไปมันก็จะทำให้โคนเนี่ยมันเริ่มแตกรากคล้ายๆเรื่องการตอนนะครับแต่นี่เราไม่ได้ไปตอนที่กิ่งเราไปการมาคุมโคนเพื่อให้พริกมันเริ่มแตกรากที่โคนนะครับลงไปครับผมจากนั้นผมก็จะเอาน้ำมาลดครับเวลาเราเติมปุ๋ยเติมดินในแบบนี้แนะนำให้ใช้เป็นบัวรดน้ำนะครับถ้าเอาสายยางฉีดน้ำก็ต้องเป็นติดตั้งต้องใส่ฝักบัวสำหรับรดน้ำถ้าเราไปบีบน้ำใส่โดยตรงมันจะทำให้ดินกระจุยกระจายไปหมดครับเอาบัวรดน้ำมันก็จะเบาๆประมาณนี้นะครับทำให้ปุ๋ยหมักที่เราใส่ไปหรือดินที่เราเติมไปไม่กระจุยกระจายครับเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะครับสำหรับการเติมปุ๋ยหมักให้กับกระถางพริกแล้วก็แมงลักขอบคุณสำหรับการติดตาม